ครับตัวนี้พามาชมไฟตัดหมอก3สีนะครับของ GPND นะครับการติดตั้งตรงรุ่นเลยนะครับผมนี่ครับจะเป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่นนะครับพามาดูไฟเดิมที่ติดมากับรถนะครับก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะครับซึ่งขาเดิมนะครับกับตัวใหม่นะครับที่จะติดตั้งไปเป็นขาเดิมกับรถตัวนี้เป็นขาตัวใหม่ของ GPND นะครับตรงรุ่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งนะครับฝั่งขวาจะเป็นไฟตัวใหม่นะครับ GPND นะครับก็นะครับความแตกต่างระหว่างฝั่งซ้ายนะครับมาทดสอบกันนะครับฝั่งขวานะครับในยามค่ำคืนผมเปิดคู่นะครับกับไฟรถนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นไฟ GPND นะครับตัวนี้ก็จะเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับความสว่างแตกต่างกันชัดเจนนะครับก็จะทำให้ดูมีความชัดเจนเวลาลูกค้าใช้ทั้งรถใช้ถนนในยามค่ำคืนหมอกควันนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับจะมี3สเต็ปจะมีสีเหลืองนะครับเหลืองทองแล้วก็สีขาว LED นะครับสังเกตความแตกต่างระหว่างไฟเดิมกับไฟ GPND ตัวใหม่นะครับความแตกต่างกันชัดเจนแน่นอนนะครับไดคัตแตกต่างกันชัดเจนนะครับก็ตัวนี้ก็มีประโยชน์เลยเวลาลูกค้าใช้งานในยามค่ำคืนนะครับขับรถทางไกลนะครับสังเกตนี่ครับผมปิดให้ดูนะครับผมเปิดนะครับความแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะปิดฝั่งที่เป็นสแตนดาร์ดปิดมากับรถนะครับสังเกตเงานะครับเงาก็จะมีความแตกต่างกันนิดเดียวนะครับระหว่างปิดกับเปิดนะครับส่วนฝั่งขวานะครับก็ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นผมพามาดูนะครับหลังจากติดตั้งทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับไฟสเต็ปไฟนี้จะเป็น LED นะครับสเต็ปนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะครับหรือสีทองหรือสีเหลืองนั่นเองนะครับผมสเต็ปต่อไปผมจะเปิดสีวอร์มไลท์นะครับก็คือสีขาวเหลืองนะครับก็มันจะออกเป็นสีวอร์มไลท์นะครับสังเกตครับผมความแตกต่างกันชัดเจนแน่นอนนะครับมีประโยชน์เวลาลูกค้าใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนโอเคครับผม